สวัสดีค่ะน้องๆ Hi guys, hi everybody. Welcome back to my channel. Today is Sunday, so every Sunday we meet. It will be a story. So I have a story about online dating. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่ติ๋มมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งอยากจะตั้งคำถามให้น้องๆทราบด้วยค่ะว่า การที่เราออกเดทกับผู้ชายที่เราเจอออนไลน์ในอินเทอร์เน็ต Facebook อะไรพวกนี้น้องๆคิดว่ามันมีผลดีหรือผลเสียคะซึ่งพี่ติ๋มสามารถบอกได้เลยค่ะว่า 50-50 นะคะซึ่งมีกรณีหนึ่งซึ่งพี่ติ๋มมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งค่ะเขาก็เดทผู้ชายทางออนไลน์เหมือนกันค่ะก็ปรากฏว่าก็ successful นะคะทุกวันนี้เขายังแต่งงานกันและผู้ชายเป็นคนที่ดีด้วยค่ะแล้วก็มีกรณีหนึ่งที่พี่ติ๋มเห็นในข่าวนะคะอันนี้ในข่าวเลยค่ะซึ่งเรื่องนี้พี่ติ๋มก็เป็นในข่าวดังเลยค่ะที่อเมริกาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะแกก็เป็นซิงเกิลมอมค่ะก็คงจะเหงาจะอะไรก็เลยอยากจะมีแฟนนั่นแหละค่ะก็เลยเข้าไปในออนไลน์ก็ไปเจอผู้ชายออนไลน์ซึ่งเขาก็ออกเดทกันค่ะซึ่งหลังจากออกเดทกันวันนั้นต่อมาไม่มีใครรู้เรื่องผู้หญิงคนนั้นเลยเขาเป็นคนนั้นหายไปเลยค่ะซึ่งพวกญาติๆก็ตกใจกันว่าเอ๊ะทำไมหาไม่เจอเพื่อนๆก็พานตกใจก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจซึ่งตำรวจก็สอบถามทุกคนที่ว่าใกล้ชิดและใครเป็นคนที่ว่าผู้หญิงคนนี้เจอเป็นคนสุดท้ายอะไรทำนองนี้ไปหมดค่ะก็พยายามหาก็ลงหนังสือพิมพ์ลงข่าว missing person อะไรพวกนี้ค่ะจนกระทั่งมีมาวันหนึ่งมีชาวบ้านค่ะเขาเอาถังขยะขนออกไปจะไปทิ้งใช่ไหมคะเขาเลยเจอถุงดำถุงหนึ่งซึ่งมันผิดปกติซึ่งแถวนั้นเขาคงจะชินกับถุงที่เขาเอาไปทิ้งนะคะเขาก็เลยเปิดดูปรากฏว่าเป็นชิ้นส่วนมนุษย์ก็เลยโทรแจ้งตำรวจซึ่งตำรวจก็มาก็ตำรวจก็พากันมาดูนะคะก็ปรากฏว่าถุงหลายๆถุงกระจายทั่วไปตามเมืองเลยค่ะเขาก็หาได้เจอจนครบหมดเพราะว่ามีคนโทรเรียกตำรวจมาเขาก็เลยเอาชิ้นส่วนมาปฏิปต่อกันก็เลยรู้ว่าเป็นผู้หญิงคนที่ว่าญาติกำลังตามหาเขาก็เลยสืบต่อว่าคนสุดท้ายที่ผู้หญิงคนนี้เจอจริงๆนะคือใครก็ปรากฏว่าเป็นผู้ชายที่เขาเจอในออนไลน์เขาตำรวจก็เลยสืบว่าผู้ชายซึ่งตำรวจเขาก็สืบดูว่าก็เลยรู้ว่าเป็นผู้ชายคนนี้ตำรวจก็เลยไปที่บ้านซึ่งตำรวจได้ไปที่บ้านผู้ชายคนนี้ก็เจอรถผู้หญิงคนนั้นนะคะครั้งแรกผู้ชายก็ปฏิเสธต่อมาตำรวจเค้นจนยอมรับว่าเขาเองคนฆ่าผู้หญิงซึ่งไม่มีใครทราบสาเหตุที่ฆ่านะคะพอดีประวัติผู้ชายคนนี้เคยฆ่าคนมาก่อนค่ะแล้วฆ่าแล้วก็หั่นศพแล้วก็โยนทิ้งเขาทำอย่างนี้เพิ่งผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนแรกซึ่งตำรวจเองก็บอกว่าไม่รู้ว่ากี่ศพที่เขาฆ่านี่แหละค่ะผลการที่ว่าเราเจอผู้ชายออกเดทออนไลน์หรือตามเฟซบุ๊กอย่างนี้มันก็มีทั้งผลดีผลเสียซึ่งพี่ติ๋มคิดว่าของอย่างนี้มันก็แล้วแต่บุคคลเนาะอย่างเพื่อนพี่ติ๋มเขาก็เจอคนนี้ก็แต่งงานกันแล้วผู้ชายเป็นคนดีมากด้วยค่ะเทคแคร์ผู้หญิงดีมากแต่ส่วนผู้หญิงคนนี้อาจจะโชคร้ายไปหน่อยไปเจอฆาตกรเนาะเป็นซึ่งเรื่องอย่างนี้ก็พูดยากนะคะก็ยังไงน้องๆก็อยากฝากบอกน้องๆคนไทยที่ชอบหาแฟนในเฟซบุ๊กที่เจอกันแล้วก็ออกไปหาผู้ชายโดยที่เราไม่รู้ประวัติส่วนตัวมาก่อนก็ระวังตัวหน่อยนะคะแม้กระทั่งคนต่างชาติเหมือนกันที่เราเจอที่เราติดเขาไว้บางครั้งมันอาจจะไม่เป็นเหมือนที่เราคิดไว้นะคะน้องๆเพราะพี่ติ๋มก็ได้ยินหลายคนนะคะที่ว่าแต่งงานมาอยู่เมืองนอกผลสุดท้ายก็ไม่เป็นเหมือนดังที่คิดเพราะฉะนั้นให้คิดดีๆนะคะถ้าคนไหนมีการงานที่เมืองไทยดีๆก็อย่าเสี่ยงมาเลยค่ะเพราะว่าการที่เรามาอยู่เมืองนอกน่ะเราไม่มีความรู้อะไรเพราะว่าทางเมืองนอกเขาไม่รับใบประกาศนียบัตรจากเมืองไทยเพราะฉะนั้นงานที่เราหาได้ก็จะเป็นงานพวกแม่บ้านหรือพวกคลีนนิ่งอะไรพวกนี้ที่เราต้องทำได้ซึ่งพวกนี้เขาไม่ได้ต้องการอะไรบัตรประกาศบัตรประกาศนียบัตรอะไรทั้งนั้นซึ่งก็อยากจะเตือนน้องๆนะคะว่าถ้าทำงานที่เมืองไทยมีงานดีอยู่แบบสบายอย่าดิ้นรนเลยค่ะเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าคุณมามันจะเป็นยังไงเพราะว่า
มันก็มีหลายตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างหน้าพี่ติ๋มจะเล่าให้ฟังอาทิตย์หน้านะคะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจอย่าลืมติดตามนะคะ เอาละค่ะน้องๆเป็นไงคะบ้างคะกับเรื่องที่พี่ติ๋มเล่า ถ้าใครมีความเห็นคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ เอาละค่ะพอหอมปากหอมคอกันเนาะเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะบายค่ะ